อยู่กับรายการซึ่งวันนี้ก็อยากจะมีมาเล่น Happy View กันเนาะงั้นก็เราจะมาเล่นกันเลยเข้าไปที่เพจนะก็เล่นไปด้านนึงแล้วก็ลองเล่นพาร์ท 2กันเลยก็จริงแล้วในนี้มันก็อัดเกมได้เหมือนกันแต่เพียงมันไม่มีเสียงก็เลยโอ้ยลำบากก็คงน่าจะสนุกพอน่าเล่นเนาะซึ่งเนื่องจากนี่มันโอ้ยนี่โอ้บอกทำแบบดิจิตอลปิ๊บยกโอ้ยลำบากดื้อโอ้ยเราแบบดิจิตอลโอ้ยเฮงสวยได้แล้วโอ้ยอาจจะมีเครดิตขึ้นมาโอ้ยแล้วใหม่โอ้โหเข้ามาถึงนี่ถึงกับเสียวเลยทีเดียวเลยโอ้โหเกมนี้มาถึงนี่ตลอดเลยเลยจ้ะต้องลองแบบช้าๆห้ามใจร้อนเดี๋ยวจะตายรอบหนึ่งโอ้ซ่าเราแบบดิจิตอลวินเนอร์เลยซิงเนอร์เลยไม่รู้มันจะค้างหรือเปล่าเนี่ยเราแบบดิจิตอลได้โอ้ซ่ามาได้แล้วเว็บมาแดกสนุกจริงไม่รู้คลิปนี้จะอัดนานเท่าไหร่เนาะไม่ได้แคร์อะไรเลยเรื่องเวลาเนี่ยไม่รู้มันจะนานหรือเปล่าโลแบบดิจิตอลโย้ยรู้สึกว่าคลิปนี้จะไม่รู้กี่นาทีโอเคบวกไปแล้วเกมนี้โหดร้ายจริงๆโหด่านสองก็ถึงกับโหดกันเลยทีเดียวนี่เราเล่นมามันมีเรื่องอะไรแน่เพื่อนเลยโอ้ยคันแขนไอเกมบ้าเกมเฮงสวยไม่ได้ว่าเกมนะสกิลการเล่นแรงไปหน่อยเปียบสงสารหน่อยดิไม่ได้ละลำบากเข้ามานี้เราแบบดิจิตอลเลยเมื่อกี้งั้นเรามาเล่นด่านอื่นกันเนาะเนื่องจากเล่นมันจะสนุกขนาดไหนมันจะเป็นปากเลยไม่ผ่านแน่เลยแต่ไม่แต่แบบดิจิตอลสาเล่นดีๆลองไปเทียบในคอมกับในนี้ดูสิมันจะไม่ได้ได้รับการแบบดิจิตอล
อย่าต้องเริ่มในจุดเล็กๆเลยโอ้ชัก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 โอ้ยไม่เล่นแล้วเลิกมาลองด่าน15กันเลยโอ้โหด่านนี้ไม่ได้โห15ของแบบโหยากเลยปึ๊บโนแปดดิจิตอลว้ายโอ้โหก็ไม่รู้ก็ได้เผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งโต๊ะโคตรเซอร์ไพรส์เลยโคตรเซอร์ไพรส์เลยปึ๊บโอ้ยรอบหนึ่งแล้วโอ้ยไม่เอาแล้วอันจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เด็กๆไม่ควรรับชมผู้ปกครองควรให้คำแนะนำโอ้คลิปนี้ยาวไปแล้วก็ขอลากันไปก่อนทุกท่านบ๊ายบาย